สวัสดีครับผมนายชันชัยจงปรีชาหารรหัสนิติ562021298สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอโครงการ ชื่อ Port Arduino นะครับที่สามารถกดสวิตช์เพื่อแสดงสัญญาณเตือน LED ครับแล้วก็จะมีข้อความโชว์ด้วยครับก็เชิญชมตามนี้ครับเรามาดูส่วนของอุปกรณ์กันครับประกอบไปด้วยหน้าจอ LCD LED LED นะครับสวิตช์2ตัวครับทรานซิสเตอร์ขนาด 1K กับ 10 โอห์มครับสายไฟ AT-Mega 8 สาย USB ต่อพ่วงนะครับงั้นเราไปดูส่วนของโคดดิ้งกันเลยครับนี่ก็เป็นส่วนของโคดดิ้งนะครับโดยบรรทัดแรกครับประกาศว่าชา AA เท่ากับ0ครับเป็นการประกาศตัวแปร AA ครับบรรทัดต่อมาครับเป็นหัวนะครับ Input ของหลอดไฟขออภัยครับหน้าจอ LCD ครับโดยประกาศเป็นขา2 3 4 5 6 7ส่วนต่อไปครับ Void Setup เราจะประกาศนะครับโดยมีทั้งหมด1 2 3 4ตัวนะครับโดยจะมีพินโหมด11นะครับกับ12เป็น Output ครับ2ตัวนี้นะครับจะเป็นหลอดไฟ LED ส่วน9กับ10นะครับทั้ง2ตัวจะเป็นส่วนของสวิตช์ครับแล้วก็จะมี Serial Begin 9600ครับบรรทัดนี้นะครับจะเป็นส่วนของ LCD Begin 16 2นะครับประกาศว่าจะใช้2บรรทัดครับในพื้นที่16ครับแล้วก็ส่วนของ while loop นะครับเราก็จะบอกว่าเนี่ย AA เท่ากับส่วนของสวิตช์นะครับตัวแรกครับซึ่งถ้าเกิดกดสวิตช์นะครับก็จะมีการแสดงค่าในบรรทัดที่1นะครับแสดงค่าทาง LCD ว่าชันชัยครับแล้วก็จะมีการแสดงผลของ LED ครับส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เมื่อเรากดสวิตช์ที่2นะครับก็จะมีการแสดงผลเป็นรหัสนิสิตนะครับแล้วก็หลอดไฟที่2ครับก็จะติดครับมาในส่วนของการแสดงผลนะครับก็จะมีการทำงานกับสวิตช์1และสวิตช์2ครับโดยเมื่อกดสวิตช์1หน้าจอ LCD นะครับก็จะแสดงผลพร้อมกับหลอดไฟ LED ครับสวิตช์2ก็เช่นเดียวกันครับ